ผู้ป่วยไตเรื้อรังระยะที่3ก็อยากจะทราบว่าถ้าเกิดว่าดูแลตัวเองดีๆเนี่ยจะสามารถทำให้กลับเป็นไตเรื้อรังระยะที่2ได้หรือเปล่าท่านใดค่ะที่ทราบว่าตัวเองเป็นไตเรื้อรังระยะที่3นะคะก็มักจะเจอจากการวินิจฉัยจากผลเลือดแบบนี้นะคะก็คือไปเช็คค่าเลือดค่ะก็จะเจอว่าตรวจค่าการทำงานของไตนะคะค่าเครียตินีนค่ะแล้วก็แปลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไตก็คือ GFR นะคะจะอยู่ที่ค่าประมาณสัก30 ถึง 60นะคะเราก็มักจะเรียกผู้ป่วยว่าเป็นไตเรื้อรังระยะที่3นะคะซึ่งที่จริงแล้วค่ะรายละเอียดของไตเรื้อรังระยะที่3เนี่ยในความหมายจริงๆก็จะต้องหมายถึงการที่ว่าค่า GFR นั้นของท่านนะคะแล้วก็รวมทั้งในความผิดปกติใดๆของไตเนี่ยค่ะจะต้องเกิดอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็กินระยะเวลายาวนานเกิน3เดือนแล้วยังไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้เราถึงจะให้คำนิยามว่าท่านเป็นไตเรื้อรังระยะที่3ถ้าตอบสั้นๆก็ต้องตอบว่ามีทางเป็นไปได้นะคะทีนี้ก็จะสงสัยแล้วใช่ไหมคะอุ๊ยเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่หมอยกขึ้นมาให้ดูเบื้องต้นเท่านั้นนะคะถ้าเกิดเครียตินินของท่านค่ะไปตรวจวันหนึ่งนะคะได้ 1.6 แล้วก็แปลงมาเป็น GFR ค่ะได้56ในกรณีเช่นนี้นะคะถ้าเกิดว่าค่าGFR ค่ะอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะเกิน3เดือนคุณหมอก็จะลงความเห็นละว่าท่านเนี่ยเป็นไตเรื้อรังระยะที่3นะคะอย่างไรก็ตามค่ะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเช่นหลังจากนั้นค่ะมีการตรวจเช็คเลือดเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เจอแบบนี้นะคะตรวจซ้ำค่ะจากเครียตินิน 1.68 นะคะมาเป็น 1.57 ดังนั้นพอเครียตินินลดลงค่ะ GFR ก็จะเพิ่มนะคะจาก GFR 56นะคะก็จะเป็น60พอ60เนี่ยก็จะเหมือนเป็นไตระยะที่2แล้วที่จริงแล้วค่าเครียตินินเนี่ยแทบจะเป็นค่าตัวเลขเดิมเลยนะคะ 1.5 กับ 1.6 เนี่ยในผลเลือดแบบนี้นะคะหมอเคยบอกหลายรอบแล้วก็คือจริงๆแล้วหมอคิดว่าการทำงานของไตจริงๆเนี่ยยังไม่ได้มีการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นการที่ว่าค่าตัวเลขของเขาเนี่ยค่ะขึ้นลงเฉยๆนะคะแต่ว่าก็เนื่องจากว่าเขาขึ้นลงแล้วมันอยู่ตรงเส้นตัดของระยะไตพอดีระหว่างไตระยะที่2กับไตระยะที่3นั่นเองนะคะก็เลยทำให้ท่านนี้นะคะที่พอ GFR ที่อยู่ใกล้ๆที่เกือบจะขึ้นไปถึงเกิน60เนี่ยค่ะสามารถที่จะลุ้นได้นะคะว่าตัวท่านเองค่ะอาจจะเลื่อนขั้นนะคะจากไตระยะที่3ค่ะมาเป็นไตระยะที่2ก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะเช่นพอตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ค่าเครียตินีนนะคะจาก 1.57 เป็น 1.58 ก็คือแทบจะเป็นตัวเลขเดียวกันเลยใช่ไหมคะแล้วก็ GFR ค่ะจาก 60.79 ก็เป็น 59.91 ก็จะน้อยกว่า60อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นไตเรื้อรังระยะที่3อีกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ค่าเครียตินีนก็จะขึ้นลงแล้วก็ GFR ก็จะขึ้นลงแต่ว่าอยู่ระหว่างเกิน60บ้างน้อยกว่า60บ้างดังนั้นท่านนี้ค่ะก็จะบางทีก็จะเสียใจนะคะว่ามาเป็นหล่นมาเป็นระยะ3อีกแล้วบางทีก็จะดีใจเป็นระยะ2อีกแล้วนะคะก็จะ2-3 ก็เนื่องจากว่าตัวค่าเครียตินินที่เปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆของท่านทำให้ค่า GFR ของท่านนะคะอยู่ระหว่างเกิน60แล้วก็น้อยกว่า60ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใช้ตัดระยะไตเรื้อรังระหว่างระยะ2กับระยะ3พอดีเลยนะคะ GFR ค่ะตัวในช่วงแรกนะคะอาจจะตกอยู่ประมาณ58 59 58 59อย่างเงี้ยค่ะตลอดเวลาเลยนะคะปรากฏว่าช่วงหลังๆค่ะเครียตินินดีขึ้นนิดเดียวทำให้ GFR ค่ะอยู่ที่60กว่าตลอดเลยเช่น61 62 61 62อย่างเงี้ยค่ะเป็นเวลานานเลยนะคะรวมทั้งปัสสาวะก็ปกติไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะไม่มีเม็ดเลือดแดงไม่มีเม็ดเลือดขาวอะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะในกรณีเช่นนี้ค่ะก็อาจจะเรียกได้ว่าท่านหายจากโรคไตเลยนะคะซึ่งก็จะแบบดีใจนะคะหมอก็เลยคิดว่าในรายละเอียดที่เป็นความละเอียดอ่อนแบบนี้ค่ะหมอยังมีความจำเป็นที่จะต้องคุยให้คนไข้เข้าใจนะคะว่าในลักษณะเช่นนี้จะมีความใกล้เคียงกันกับเส้นที่เขาแบ่งระหว่างระยะ2กับระยะ3ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการปฏิบัติตัวการดูแลตัวเองรวมทั้งพยากรณ์โรคเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะคะความหมายของหมอคือว่าถ้าเกิดวันไหนนะคะท่านไปตรวจแล้วก็ท่านเป็นไตระยะ3ใช่ไหมคะฉันเป็นไตระยะ3ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ไตยังแบบ50กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ60%คำเรียกเนี่ยก็รู้สึกทำร้ายจิตใจไปหน่อยนะคะก็คือเรียกว่าเป็นไตเรื้อรังระยะที่3นะคะก็จะมีความกังวลของภาวะแทรกซ้อนของสิ่งที่อาจจะเกิดตามมาในผู้ป่วยโรคไตเต็มไปหมดเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะถ้าเกิดว่าบางวันนะคะท่านไปตรวจแล้ว GFR เกิน60นะคะท่านอาจรู้สึกว่าโล่งใจซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยต่อให้ท่านตรวจแล้วนะคะว่ามันเกิน60แต่ถ้าเกิดมาเป็นเกิน60แบบปิ่มๆอย่างนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะโล่งใจได้นะคะเพราะว่าพอค่าเคโตนของท่านเปลี่ยนแปลงนิดเดียวนะคะท่านก็จะตกมาแล้วในกรณีก็ต้องแปลความว่าท่านมีโอกาสที่อาจจะเป็นไตเรื้อรังตามมาในอนาคตอีกไม่นานนะคะและสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเอาแล้วยังไงถึงจะดีใจได้แบบสบายใจนะคะเช่นสมมตินะคะว่าเป็นไตเรื้อรังระยะที่1นะคะไตเรื้อรังระยะที่1เนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ค่าเปอร์เซ็นต์ไตค่ะยังดียังเกิน90นะคะแล้วก็เกิดมีอยู่ช่วงหนึ่งค่าไตแย่ลงมาเช่นก็กลายเป็นว่าค่าไตอยู่ระหว่าง30 ถึง 60ก็คือเป็นไตระยะ3ปรากฏว่ายิ่งรักษานะคะตรวจทีไรเนี่ยค่า GFR เนี่ยค่ะสูงขึ้นทุกเดือนทุกครั้งทุกเดือนทุกครั้งไปเรื่อยๆนะคะอันเนี้ยจะค่อนข้างสบายใจว่าโอเคเปอร์เซ็นต์ไตของท่านเนี่ยดีขึ้นจริงๆซึ่งโดยทั่วไปค่ะโอกาสแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้บ่อยนะคะหมอก็จะมักจะใช้คำว่าเป็นโบนัสนะคะจะเจอในผู้ป่วยบางรายมีไหมตอบว่ามีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีเช่นนี้นะคะก็ต้องระวังอีกเช่นกันเช่นบางทีเป็นไตระยะ3ใช่ไหมคะอยู่ดีๆแล้วปรากฏว่าตอนหลัง GFR ได้เยอะขึ้นนะคะจะต้องไปดูอีกนะคะว่าค่าครีเอตินินที่ลดลงจนทำให้ GFR มากขึ้นเนี่ยต้องดูอาการคนไข้ด้วยนะคะเช่นตอนนั้นแบบสมมติว่าทานข้าวไม่ได้นะคะแล้วทำให้กล้ามเนื้อน้อยลงก็เลยทำให้หรือว่าทานโปรตีนได้น้อยลงนะคะที่จริงแล้วคนไข้แย่ลงนั่นเองแต่กลายเป็นว่ารู้สึกว่าไตดีขึ้นดังนั้นการแปลความว่าผู้ป่วยดีขึ้นหรือผู้ป่วยแย่ลงอันนี้จะต้องให้คุณหมอช่วยแปลความนะคะนอกจากนี้ค่ะหมอเข้าใจในความกังวลใจนะคะของผู้ป่วยไตในระยะ3สิ่งที่กังวลใจมากที่สุดหมอคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฟอกเลือดไตนะคะดังนั้นหมอก็เลยเคยแนะนำในบางวิดีโอไปแล้วนะคะว่าท่านลองเข้าไปดูก็ได้นะคะว่าท่านมีปัจจัยเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะคะหมอสมมุติแบบนี้นะคะก็เข้าไปตามนี้เลยนะคะ CKD PC list ค่ะแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะthe kidney failure list equation นะคะ continue to model หลังจากนั้นค่ะก็เข้าไปตรงสีส้มนะคะ kidney failure list calculator ก็กรอกข้อมูลสมมุติเลยว่าท่านนี้อายุ60ปีนะคะแล้วก็หมอสมมุติให้เป็นผู้หญิงละกันนะคะแล้วก็ของเราเป็น North America นะคะก็ GFR หมอก็สมมุติสัก50ละกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสมมุติทั้งหมดนะคะสมมุติว่าไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะหมอก็สมมุติเป็น0หลังจากนั้นก็กด next ไปเลยนะคะก็กด skip นะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าเราก็กรอกข้อมูลไปนะคะว่าเราเป็นไตเรื้อรังระยะที่3 GFR เราเป็นเท่านี้นะคะเราไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแบบนี้เราใกล้ฟอกเลือดหรือยังนี้ก่อนที่เขาจะออกมาเป็นแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาใช้ผู้ป่วยจริงๆนะคะเป็นจำนวนแบบมากมายเลยนะคะกว่าที่จะออกมาได้ว่าการทำนายแบบนี้ค่ะจะมีความถูกต้องแม่นยำค่อนข้างจะสูงมากนะคะสามารถที่จะเชื่อถือได้พอสมควรเลยนะคะก็ปรากฏอันนี้ก็ออกมาแล้วนะคะว่าใน2ปีเนี่ยค่ะโอกาสที่จะฟอกไตเนี่ยคือ 0% นะคะแล้วก็5ปีโอกาสฟอกไตก็ยัง 0% อีกนะคะอันนี้หมอคิดว่าเป็นเบื้องต้นที่ท่านก็น่าจะสบายใจได้มากขึ้นนะคะดังนั้นอย่างอื่นนะคะที่จะทำได้มากขึ้นเพื่อจะชะลอการเสื่อมของไตก็จะเป็นสิ่งที่หมอพูดมาตลอดนะคะว่าลดอาหารเค็มคุมปัจจัยเสี่ยงนะคะเป็นเบาหวานเป็นความดันก็คุมให้ดีนะคะหลีกเลี่ยงการทานอาหารเสริมสมุนไพรยาบำรุงใดๆที่หวังว่าจะบำรุงไตของท่านนะคะเพราะนั่นอาจจะทำให้มีค่าไตที่แย่ลงอย่างรวดเร็วได้ค่ะหมอคงไม่สามารถบอกได้นะคะว่าใครจะอีกเมื่อไหร่จะต้องฟอกเลือดไตนะคะเพราะว่าไตระยะ3ค่ะที่จริงจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะมากนะคะยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ3แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไต 31-32% กับอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นระยะ3แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไต 58-59% อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแตกต่างกัน
ในรายละเอียดค่อนข้างมากก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะยังกังวลมากที่สุดก็คือว่าเมื่อไหร่จะต้องฟอกมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ได้นะคะไปดูได้เพิ่มเติมค่ะก็ตอบอีกทีนึงนะคะสำหรับผู้ป่วยไตระยะ3ที่ถ้าเกิดดูแลตัวเองดีๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นระยะ2ได้หรือเปล่าที่จริงเป้าหมายในการรักษาไตเรื้อรังในทุกระยะเนี่ยก็คือการรักษาเพื่อชะลอไตเสื่อมนะคะแต่ว่าก็จะมีบางรายที่เหมือนกับว่าได้โบนัสจริงๆนะคะว่ารักษาไปรักษามาค่ะอาการคนไข้ก็ดีขึ้นด้วยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไตก็สามารถเพิ่มได้จริงๆนะคะแต่ยังย้ำนะคะว่าในวิธีการที่หมอเชื่อมาตลอดแล้วก็แนะนำให้ผู้ป่วยที่หมอดูแลทำนะคะก็ยังเป็นวิธีการที่หมอได้แนะนำไปในวิดีโอนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ